วันนี้ผมจะมาทดลองการใช้สัญญาณ Sixy Predator 1 นาทีกันโดยที่เราไม่ใช้ Predator ช่วยกองเลยแม้แต่ตัวเดียวครับมาลุ้นดูกันไม้นี้ครับเราจะได้กำไรเท่าไหร่มาขึ้นไปแล้วครับสวยๆเลยยังไงโอ้โหขึ้นแบบนี้สวยงามมากครับมีสิทธิ์ลุ้นอยู่ถ้ามันไม่ปิดอยู่เหนือนี่ก็เรากลับขึ้นมาแล้วยังไงหรือว่ามันจะปิดเสมอค่อนข้างลุ้นนะทุกคนตอนนี้อันนี้คือระบบเทรดที่ซิกซี่คิดขึ้นมานะครับและมันรูดลงมาผมตกใจเลยเมื่อกี้นี้นะโอ้โหทุกคนจะเจอลอสหรือเปล่าตอนนี้ลุ้นมากครับอีก5 4 3 2ขึ้นมาแล้ว2 1สวัสดีครับผมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแซมมี่เคนะครับผมมาครับวันนี้ผมจะมาทดลองการใช้สัญญาณ Sixy Predator 1 นาทีกันโดยที่เราไม่ใช้ Predator ช่วยกองเลยแม้แต่ตัวเดียวครับมาดูซิว่ามันจะมีความแม่นยำแค่ไหนและมีข้อดีข้อเสียอย่างไรถ้ามีเพื่อนๆคนไหนเนี่ยได้เรานำไปใช้แล้วควรใช้แบบไหนดีครับวันนี้จะมาไขข้อข้องใจตรงนี้ให้กับทุกคนได้นำไปเรียนรู้เพิ่มเติมกันนะครับและวิธีรับสัญญาณตัว Sixy Predator ตัวนี้ก็ไม่ยุ่งยากด้วยครับทุกคนถ้าใครยังไม่มีและสนใจที่อยากจะรับสัญญาณตัวนี้นะครับผมเพียงแค่ทุกคนเนี่ยคลิกลิงก์เปิดบัญชีกับ XX Trade ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็เติมเงินเข้าไปในบัญชี 1,500 บาทครับและแอดไลน์ QR Code ตัวนี้ทักมาขอสัญญาณ Sixy Predator 1 นาทีกับแอดมินได้เลยครับซึ่งสัญญาณตัวนี้ทุกคนสามารถนำกลับไปใช้ได้แบบฟรีๆเลยนะครับและเงินที่เติมเข้าไปในบัญชีเนี้ยก็เป็นเงินที่เติมเข้าไปในบัญชีเทรดของตัวทุกคนเองด้วยไม่ได้เติมมาในบัญชีผมนะครับเติมในบัญชีเทรดของตัวเองจะถอนตอนไหนก็ถอนได้อยากจะเทรดก็เทรดได้เองโดยที่มันอยู่ในบัญชีของทุกคนเองเลยครับถ้าใครสนใจสัญญา Sixy Predator และอยากเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับผมเรามาดูกันในคลิปวิดีโอนี้ครับก่อนอื่นนะครับผมคลิปนี้ไม่ชักชวนทุกคนมาลงทุนแต่อย่างใดนะครับผมเป็นเพียงการมาแชร์ความรู้สอนการใช้งานเท่านั้นครับผมการลงทุนในตลาด Binary Option มีความเสี่ยงสูงนะครับทุกคนควรศึกษาและยอมรับความเสี่ยงได้ก่อนลงทุนนะครับตอนนี้ผมอยู่กับโบรกเกอร์ XX Trade และสัญญาณ Sixy Predator 1 นาทีครับผมสัญญาณตัวนี้จะเป็นสัญญาณที่เทรดจบภายใน1 นาทีครับวิธีการใช้งานก็ไม่ยุ่งยากด้วยครับผมทุกคนเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานก่อนเลยอย่างแรกครับผมเมื่อไหร่ลูกศรมีสัญญาณให้ชี้ขึ้นแบบนี้ให้เรากด buy ในแท่งเทียนถัดไปได้เลยครับตัวอย่างตรงนี้นะครับ EURGBP นี่สอนให้ชี้ขึ้นที่แท่งเทียนนี้นะครับเราก็ต้องกดบายที่แท่งเทียนนี้ต้องรอจบแท่งเทียนนี้ก่อนนะครับแล้วก็ที่เห็น3อันแบบนี้แปลว่าลูกศรเนี้ยจะใช้การเดินเงินแบบทบ3ไม้นั่นเองดังนั้นแล้วเราจะต้องเดินเงินแล้วก็คำนวณเงินทุนมาให้ดีๆด้วยให้เพียงพอต่อการเทรดในแต่ละรอบของเรานะครับและถ้าฝั่งเซลล์นะผมจะมีลูกศรเนี่ยชี้ลงด้านบนนั่นเองฝั่งเซลล์ให้เรากดเซลล์ลงมานะครับผมการใช้งานเทรดตามสัญญาณแค่นี้เลยครับผมง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยนะสำหรับการใช้งานเทรดตามสัญญาณตัวนี้แต่เราจะมาดูกันครับผมว่าการเทรดตามสัญญาณตัวเนี้ยมันจะให้ความแม่นยำขนาดไหนถ้าเราเทรดตามสัญญาณโดยล้วนๆเลยโดยที่ไม่ใช้ Indicator มาช่วยกองเลยแม้แต่เครื่องมือเดียวครับแบบว่าถอดสมองวางไว้และใช้สัญญาณอย่างเดียวเลยมาดูครับผมว่ามันจะใช้งานได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับโดยผมต้องบอกแบบนี้ก่อนครับผมว่าการเทรดตามสัญญาณตัวเนี้ยมันก็ดีจริงนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ดี 100% ครับถ้าทุกคนเทรดตามสัญญาณแบบในวันนี้นะครับที่ผมจะทำให้ดูมันก็ใช้งานได้ครับแต่ว่ามันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่ใช้งานได้ดีกว่าและสามารถทำให้ทุกคนเนี่ยไม่ต้องเทรดเยอะและไม่เสี่ยงเยอะด้วยครับนั่นก็คือให้ทุกคนเนี่ยมีความรู้นั่นเองมีความรู้เพิ่มมากขึ้นครับในเรื่องของการจัดการเงินทุนในเรื่องของการจัดการความคิดในเรื่องของการเทรดครับถ้าทุกคนเทรดตามสัญญาณโดยไม่ใช้เครื่องมืออื่นๆมาช่วยกรองสัญญาณไม่มีความรู้ด้านอื่นๆมาช่วยในการเทรดตรงนี้ก็อาจจะมีความเสี่ยงที่ทุกคนอาจจะขาดทุนเพิ่มมากขึ้นเพราะความรู้ของหลายๆคนนั้นไม่ได้มีมากพอนั่นเองดังนั้นแล้วถ้าทุกคนอยากจะลดความเสี่ยงลงแนะนำว่าให้ศึกษาหาความรู้เพิ่มครับถ้าใครยังไม่มีที่หาความรู้หรือว่าอยากหาความรู้เพิ่มเติมนะผมแนะนำเลยว่าแอดไลน์ QR Code ตรงนี้ครับเข้ากลุ่มของผมเนี่ยมาเรียนรู้กันได้ฟรีก่อนเลยครับไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวเข้ามากันได้แบบฟรีๆเลยเข้ามาดูกันก่อนก็ได้ถ้าไม่ถูกใจหรือว่าไม่ชอบยังไงก็สามารถกดออกได้ตลอดหรือว่าจะทิ้งกลุ่มไว้และปล่อยมันไว้เฉยๆก็ได้ครับเพียงแค่ทุกคนเข้ามาลองเรียนรู้ดูก่อนเผื่อได้ความรู้อะไรกลับไปและไปต่อยอดอะไรในชีวิตของทุกคนได้ไปพัฒนาชีวิตด้านอื่นๆของทุกคนได้ก็น่าจะดีกว่าไหมครับเราเนี่ยไม่ควรหยุดพัฒนาตัวเองถูกไหมครับการที่เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆและมีโอกาสที่เราสามารถได้เรียนรู้ได้ผมแนะนำว่าเราเข้ามาเรียนรู้กันดีกว่าครับมันเป็นผลดีต่อตัวทุกคนเองอยู่แล้วนั่นเองนะครับใครสนใจแอดไลน์ QR Code ตรงนี้ทักแอดมินขอเข้ากลุ่มการเรียนรู้ฟรีได้เลยนะครับมาครับทุกคนตอนนี้ตลาดเปิดครบและมีสัญญาณมาพอดี GBP JPY ครับทุกคนให้กด buy เราจะมากด buy กันตั้งหมดอายุ1 นาทีโอเคจบแท่งนี้เรากด follow buy ขึ้นไปครับมา5 4 3 2ปึ๊บผมเข้าที่ราคาเปิดแท่งเลยนี่โอ้ยทุบลงมาเลยแต่ตามเทคนิคเราต้องทบเงินนะแต่ถ้าวินในไม้แรกก็ปล่อยไปนะครับเราจะเทรดแบบกราฟเปล่าเทรดตามสัญญาณล้วนๆเพียวๆเลยนะครับขึ้นไปแล้วครับโอ้โห
วันนี้สัญญาณต่อตลาดเปิดโอ้โหเป็นยังไงครับเป็นยังไงขึ้นไปแล้วครับวันนี้ผมจะลองให้ทุกคนดูสัก5ไม้นะครับดูว่าแค่เทปตามสัญญาณเนี่ยเราจะเจอลอสไหมใน5ครั้งนี้นะครับ1นาทีใช้เวลาไม่นานครับทุกคนแป๊บเดียวเรารู้ผลเลยนะดูกันอีก3 2 1วินครับไม้แรกสวยครับการเทรดตามสัญญาณเฉยๆนะไม่ใช้อินดิเคเตอร์ช่วยกรองเลยนะครับเราเทรดทุกสัญญาณที่มานะแต่ต้องเป้าเลยแค่5ครั้งเท่านั้นสัญญาณมาเราเทรดสัญญาณมาเราเทรดเลยครับมาต่อเนื่องกันเลยเดี๋ยวรอสัญญาณมาเดี๋ยวเราเข้าออเดอร์ต่อเลยครับโอเคทุกคนมีสัญญาณมา EUR GBP ตัวนี้ครับฝั่งเซลล์พอจบแท่งนี้เราจะกดเซลล์ครับมี EURUSD มาด้วยถ้างั้นผมจะเข้า2ตัวเลยผมมี GJ มาด้วยงั้นผมเข้าแค่2ตัวนี้แล้วกันเอาสักทีละตัวนะทุกคนปึ๊บโอ้โหได้ราคาไม่ดียัง GP ผมได้ราคาไม่ดีแต่ลงมาแล้วโอเคที่เราเข้าลงมาแล้วมีอันไหนมาอีกโอ้โหมาเยอะมากมาพร้อมกันเลย1 2 3 4 5ตัวครับเข้าไม่ทันนะเข้าได้ทีละตัว ถ้ามาเยอะแบบนี้เลือกเข้าทีละตัวดีกว่านะทุกคนโอ้โหแล้วใน EUR ของเรามันขึ้นมาอันเดียวเลยวะเนี่ยอันอื่นเขาก็ลงไปแล้วนะแต่มี GBP USD ที่เพิ่งมานะสัญญาณฝั่งเซลล์นะเราสามารถเข้าได้นะทุกคนอันนี้แต่ผมจะต้องเปิดไว้2หน้าจอก่อนเพราะว่าต้องเปิดไว้2หน้าจอจริงๆเพราะว่าถ้าไม่เปิด2หน้าจอเราจะไม่สามารถเปิดไม้ทบได้นะถ้าเราแพ้ตัว EUR GBP นะครับโอเคลงมาแล้วสวยๆเฮ้ยน่าจะวินนะไม้นี้เทรดตามสัญญาณเลยนะครับเนี่ยไม่ได้ใช้เครื่องมืออินดิเคเตอร์ช่วยกรองด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวแท่งนี้เราเข้าออเดอร์กัน GPSD ครับสัญญาณมา3 2 1กดเข้าครับปึ๊บโอเคอันนี้เราวินครับ EURGP เราวินครับแม้ว่าได้ราคาไม่ดีแต่ก็วินนะครับโอเคไม้ที่2ตอนนี้วินมา2ไม้ติดแล้วนะทุกคนเทรด5ไม้เหลืออีก3ไม้ครับทุกคนมาดูกันว่าจะเป็นยังไงผลลัพธ์นะครับการเทรดโดยไม่พึ่งพาอินดิเคเตอร์เลยนะเทรดตามสัญญาณอย่างเดียวเมื่อกี้สัญญาณที่มาประมาณ4ตัวก็คือวินทุกตัวเลย4ตัวนะครับแต่ตอนนี้ก็มาตัว GBPUSD ที่มาใหม่ล่าสุดนะมาลุ้นดูกันว่าจะวินไหมนะทุกคนตอนนี้เทรดตามสัญญาณเฉยๆเลยลงมาแล้วครับลงมาแล้วไม้ที่3ของเรายังไงอีก10วินาทีนะครับ5 4 3 และ 2เฮ้ยอย่าขึ้นโอ้โหชิวเฉียดทุกคนแต่วินโอ้โหได้ลุ้นเลยสวยๆครับวินมาอีก872 บาทครับนี่ครับเราวินมา3ไม้ติดเลยนะครับผมวันนี้เราได้กำไรมาที่872 บาททั้ง3ไม้เลยนะครับเหลืออีก2ครั้งครับมาดูกันซิว่าจะรอดไหมสัญญาณวันนี้ถ้าสัญญาณวันนี้รอดแปลว่าวันนี้สัญญาณใช้งานได้ดีครับแต่ถ้าวันไหนเจอลอสนะครับแปลว่าเราเนี่ยต้องหาความรู้เพิ่มนะครับเพราะว่าเวลาเจอลอสเนี่ยต้องไม่ลืมนะทุกคนเราเทรดเนี่ยเราต้องทบเงิน3ครั้งนะครับการเทรดครั้งละ 1,000 บาทเนี่ยถ้าว่าเราเสียเงินเนี่ยประมาณ 7,000 บาทเลยถ้าเราเจอลอสครั้งนั้นไปเนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ยหมดพอร์ตเลยก็ได้จากที่เราปั้นพอร์ตกันมาเนาะดังนั้นแล้วนะครับผมความรู้ก็สำคัญครับในเรื่องของการจัดการเงินทุนการจัดการความเสี่ยงนะครับแนะนำครับผมทุกคนว่าให้หาความรู้เพิ่มเติมครับเกี่ยวกับเรื่องของการเทรดเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการความคิดเรื่องของ mindset นะครับตอนนี้มีสัญญาณมาครับผม AUD USD กับ EURGBP แต่ AU เข้าไม่ทันว่ะทุกคนมันหมดเวลาการเข้าออเดอร์ไปแล้วผมเข้าไม่ทันนะครับถ้าเข้าอาจจะต้องเป็นไม้ทบแต่ว่ามีตัวอื่นมาฝั่งบายเหมือนกันขอดูตัวอื่นก่อนดูซิตัวไหนน่าเข้า EURGBP กับ EJ นะครับผมเข้า EURGBP ดีกว่านะคนฝั่งบายนะมารอดูกัน3 2เข้าออเดอร์ครับโอเคโอ้โหได้ราคาปิดนะแต่ว่าไม่ได้ราคาเปิดทุกคนมีลูกศรฝั่งบายมานะครับและให้เรากดบายในแท่งเทียนถัดมาผมว่ากดบายไปนะครับตอนนี้ก็น่าจะต้องได้ทบครับมาลุ้นดูกันว่าจะวินไหมถ้าเจอลอสครั้งนึงเนี่ยผมจะไม่เทรดครับการเจอลอสหมายถึงว่าเราเทรดแพ้ครบ3ครั้งแล้วในวันนี้ผมก็จะไม่เทรดครับอันนี้คือการจัดการเงินทุนการจัดการ mindset ที่ดีครับเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราแพ้เราควรหยุดพักนะครับโอเคเตรียมทบครับทุกคน 2,000 บาทครับหมายที่2ทุกคนจะเห็นนะครับผมว่ามีสัญญาณตัวอื่นมาอีกแต่ผมจะไม่เทรดที่สัญญาณตัวอื่นผมจะเลือกที่เทรดแค่สัญญาณที่ผมเข้าอยู่ตอนแรกเท่านั้นนะเพราะเราจะโฟกัสแค่เพียงแค่ครั้งละ1ตัวเท่านั้นนะครับปุ๊บผมกดทบไปครับโอเคได้ราคาปิดอีกแล้วครับไม่ได้ราคาเปิดนะเอาละทุกคนเริ่มแล้วสัญญาณเริ่มแล้วเราจะวินไม้แรกไม่ได้เลยเมื่อกี้อุตส่าห์วินมา3ไม้ติดเลยนะนี่แพ้แล้ว1ครั้งนะครับดูซิทบไม้ที่2จะวินไหมแต่สัญญาณตัวอื่นก็วินกันนะครับเนี่ยอย่าง GJ เนี่ยก็ขึ้นไปสวยๆเลยนะน่าจะวินนะเนี่ย GJ นะครับ EURJPY เมื่อกี้ก็วินนะครับโอ้โหเราเลือกเข้าสัญญาณที่มันแพ้หรือเปล่าครับเนี่ยแต่ขึ้นมาแล้วเห็นไหมทุกคนเนี่ยคือสัญญาณมันมาเยอะถ้าเราเลือกเข้าผิดตัวเนี่ยเราก็อาจจะต้องมาทบไม้หรืออาจจะต้องทบ3ไม้เลยก็ได้นี่คือตัวอย่างให้ทุกคนได้เห็นชัดเจนมากๆตัวอื่นเนี่ยอาจจะเป็นจุดเข้าที่ดีกว่าและวินไปแล้วก็ได้แต่ว่าตอนนี้ผมต้องทบแล้วครับทุกคน 4,000 บาทปุ๊บไม้ที่3ตามระบบเลยนะครับมาดูกันนี่คือทบ3ไม้นะในขณะที่สัญญาณตัวอื่นวินไม้แรกไปหมดแล้วนะครับมาลุ้นดูกันไม้นี้ครับเราจะได้กำไรเท่าไหร่มาขึ้นไปแล้วครับสวยๆเลยยังไงโอ้โหขึ้นแบบนี้สวยงามมากครับและพอจบแท่งนี้มันยังให้กดบายต่ออีกนะ EURGBP นะครับสัญญาณให้บายต่อเราก็เตรียมบายต่อไปเลยสิครับแต่ว่าต้องเริ่มที่ 1,000 บาทนะ
ถ้าแท่งนี้ชนะนะครับแต่ถ้ามันแพ้นะครับเราก็จะไม่ทบแล้วนะครับมาเราเริ่มนะแท่งนี้น่าจะวินนะครับทุกคนเดี๋ยวจบแท่งนี้เราวินเข้าต่อครับฝั่งบาย3 2 1ปุ๊บกดเข้าครับและเราก็วินแท่งนี้โอ้โหสุดยอดครับวินมาแล้วครับผมแต่ว่าบินไม้3นะทุกคนเห็นไหมเข้าไม้ที่1ไม้ที่2และทบไม้ที่3ถึงจะวินนะครับถ้ากับว่าเราวินมา4ไม้ติดนะเราจะนับดวงที่ทบเนี่ยแล้วชนะเนี่ยแปลว่าวินอีก1ครั้งนะครับเพราะว่าไม้ที่เราแพ้ไปเนี่ยเราได้คืนโคเวอร์ไปในไม้ที่3นั่นเองนะครับเท่ากับว่าเราวินมา4ไม้ติดแล้วมาดูไม้สุดท้ายกันครับผมทุกคนเราจะวินไหมในไม้นี้นะครับยังไงครับเนี่ยเราเทรดตามสัญญาณล้วนๆนะครับสัญญาณให้บายเราก็กดบายนะขึ้นมาแล้วลงมาแบบนี้ได้ลุ้นกันอีกแล้วครับทุกคนน่าจะต้องทบครับ 2,000 บาทครับเตรียมทบไปเพราะว่าครั้งนี้ล่าสุดเราก็ทบมาถึงไม้3เลยนะรอบนี้ก็อาจจะต้องทบอีกก็ได้นะโอเคผมเข้าราคาเปิดได้ไหมโอเคได้ราคาเปิดแท่งครับโอ้โหแต่มันยังลงอยู่ต้องมาลุ้นกันครับผมทุกคนว่าวอลลุ่มฝั่งบายจะเข้ามาแทนที่ฝั่งขายไหมถ้าเข้าตัวอื่นก็วินจบไปแล้วนะฮะตัวนี้ยังต้องทบกันต่อไปโอเคครับผมทุกคนดูทรงแล้วมีสิทธิ์ลุ้นอยู่ถ้ามันไม่ปิดอยู่เหนือนี่ก็เรากลับขึ้นมาแล้วยังไงหรือว่ามันจะปิดเสมอค่อนข้างลุ้นนะทุกคนตอนนี้อีก10วิโอเคมันไม่น่าจะขึ้นมาแล้วครับเราต้องเตรียมทบแล้วไม้ที่3ครับ 4,000 บาท3ไม้2รอบติดเลย3 2 1เข้าเด้อโอเคเข้าราคาดีครับเข้าปุ๊บขึ้นปั๊บเลยมาลุ้นดูกันไม้ที่3 2รอบติดเลยนี่นะครับผมเราแพ้มา2ครั้งติดแล้วนะเอาลุ้นไม้สุดท้ายครับว่ามันจะชนะและโคเวอร์ที่เราแพ้มาไหมนะครับต้องบอกว่าการใช้งานซิกซี่เพเดเตอร์ตรงนี้จะต้องใช้งานแบบการเดินเงินทบ3ไม้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าไม่เดินเงินครบ3ไม้เนี่ยแล้วเราเทรดแค่ไม้แรกไม้เดียวเนี่ยก็มีโอกาสที่จะแพ้ได้สูงหน่อยแต่แล้วอันนี้คือระบบเทรดที่ซิกซี่คิดขึ้นมานะครับและมันรูดลงมาผมตกใจเลยเมื่อกี้นี้นะโอ้โหทุกคนจะเจอลอสหรือเปล่าตอนนี้ลุ้นมากครับอีก5 4 3 2ขึ้นมาแล้ว2 1เฮ้ยวินโอ้โหใบสุดท้ายสุดยอดเราวินครับทุกคนโหตื่นเต้นมากมานี้ตื่นเต้นสุดๆครับเพราะมันมีการลูดลงมานะทิ้งไส้มาค่อนข้างเยอะเราก็วินนะครับนี่ครับทุกคนเราวินมาครับถึงแม้ว่าจะต้องทบไปถึงไม้ที่3เลยเนี่ยแหละครับผมทุกคนการใช้งานสัญญาณ Sixy Predator ตัวเนี้ยมันก็บ่งบอกแล้วครับผมว่าเราเนี่ยควรที่จะมีความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของเทคนิคในการเทรดเครื่องมืออินดิเคเตอร์ครับถ้าเราจะใช้เทรดตามสัญญาณ Sixy โดยตรงนะครับก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเจอสัญญาณที่แบบเป็น false signal ได้นั่นเองก็คือสัญญาณที่ผิดนั่นเองที่เราจะต้องมาทบเงินตรงนี้ทุกคนเห็นไหมทบเงินถึง3ไม้โดยที่จริงแล้วถ้ามันเข้าเงื่อนไขเนี่ยกับอินดิเคเตอร์ที่เราเลือกใช้งานไปนะครับมากรองสัญญาณอีกทีนึงเนี่ยเราอาจจะเข้าที่ไม้1แล้วก็วินเลยก็ได้แล้วเราอาจจะปิดจ็อบจบไวได้เลยก็ได้นะครับแต่ถ้าเราเทรดโดยที่เราไม่ได้ใช้อินดิเคเตอร์อะไรมาช่วยกรองเลยเนี่ยมันก็อาจจะมีที่เราอาจจะสุ่มไปเจอลอสได้สูงนั่นเองคือผิด3ไม้นั่นเองนะครับอย่างวันนี้ผมก็ทบถึง3ไม้เหมือนกันเลยนั่นเองบางคนอาจจะถอดใจไปตั้งแต่ไม้ที่2แล้วพอไม้3ก็อาจจะเจอลอสแล้วก็ได้ไม่กล้าเข้าอีกนะครับเทคความเสี่ยงไม่ไหวครับก็อาจจะพลาดโอกาสการทำกำไรตัวนี้ไม่ได้เพราะอาจจะไม่ได้จัดการเงินทุนมาอย่างเพียงพอนั่นเองนะครับดังนั้นแล้วศึกษาหาความรู้ให้เพียงพอครับเข้ากลุ่มมาเรียนรู้กับผมฟรีๆก่อนก็ได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับเป็นกลุ่มการเรียนรู้แบบสอนให้ทุกคนแบบฟรีเลยทุกคนสามารถเข้ามาเรียนรู้กันได้แบบฟรีจริงๆครับเพราะว่าถ้าทุกคนได้ความรู้กลับไปเนี่ยทุกคนจะได้นำความรู้ตรงนี้กลับไปพัฒนาการเทรดของตัวเองได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็จบกันไปนะสำหรับการใช้งาน Sixy Predator แบบไม่ใช่อินดิเคเตอร์เลยมีความแม่นยำค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าก็อย่างที่ทุกคนเห็นครับมันมีทบถึง3ไม้ด้วยกันดังนั้นแล้วใช้อินดิเคเตอร์มาช่วยกรองดีกว่าครับเราจะได้ไม่ต้องเข้าทุกออเดอร์ทุกสัญญาณแบบนี้และไม่ต้องไปลุ้นเสี่ยงว่าจะเจอ loss ตอนไหนให้อินดิเคเตอร์มาช่วยกรองสัญญาณอีกทีนึงและเราเลือกจุดเข้าที่เรามั่นใจดีกว่าครับอย่างตรงนี้ที่ผมเข้าไปทุกสัญญาณเนี่ยผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วผมจะใช้ความรู้อินดิเคเตอร์เนี่ยมาช่วยกรองครับแล้วมันจะทำให้ผมเนี่ยมั่นใจมากยิ่งขึ้นเพราะว่าจากสถิติแล้วมันมีความแม่นยำที่ค่อนข้างดีครับแต่ว่าถ้าเราเทรดตามสัญญาณโดยตรงอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ใช้อินดิเคเตอร์ช่วยกรองเลยเนี่ยมันก็ใช้งานได้ดีครับแต่ว่ามันไม่ได้มีประสิทธิภาพมากขนาดนั้นการใช้อินดิเคเตอร์มาช่วยกรองอ่ะมันจะเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานเนี่ยเข้ามาได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองดังนั้นแล้วการมีความรู้เนี่ยสำคัญนะครับใครที่อยากได้ความรู้เพิ่มเติมตรงนี้นะครับผมแอดไลน์QR Codeตรงนี้ทักขอเข้ากลุ่มมาเรียนรู้กันได้ฟรีเลยนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยไปแล้วครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ